วัสดีพี่น้องพ้องปลายทุกคนมื้อนี้รายการไทยบ้านอุดมชาติจะมาเฮ็ดยำบักสลิงปิงพี่น้องสลิงปิงลงทุนซื้อ20 บาทพี่น้องเพิ่นให้ร้านนึงพี่น้องเหลืออยู่เด้นี่เอาเริ่มที่ลิงปิงลงไปนี่ใส่ลงไปครับนี่อย่ากินสมพี่น้องให้เห็นผมกินน่ะสิน้องขึ้นมาเลยทีเดียวพริกนี่น้องสูรสรสดีน้ำปลาเอาเกลือนิดนึงเด้อใส่แม่งหมดเลยน้ำปลาครับน้ำปลาน้ำตาลย้อยเกลือได้หรือซิมมึงก่อนนะฟุกซิมเนี่ยเอาซิมเป็นไงNope ว่าผมอีกผมแม่เราต้องใส่คือพุงเมื่อวานมันบ่ได้ยังเนี่ยเสียบซิมกันหัวนี่ดับใส่อีกในบนรถห่วยดีใจบ้านใจบ้านเลยนะพี่น้องว้ยจะไปใส่เกลือได้เป็นบาปอาจารย์นะรับรองว่าเงื่อนสมเดียวตายานแกใช่ละส่วนหอยนี่ใช่ละส่วนหอยนี่ใช่ละส่วนหอยนี่เดี๋ยวอันนี้เขาสิไม่ได้แล้วพี่น้องเขาจะแล้วเขาซิมได้บันแซ่บยุบแซ่บแบบได้พี่น้องในรสชาติความสมของบักสลิงปิงความนัวของน้ำย่ำเขาNope สลิงปิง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 สมสุ่มอย่าใช้คำว่าขี้ให้ใช้คำว่าอุจจาระต่อขึ้นยกขอบคุณพี่น้องเด้อ120 คนติดตามขอบคุณหลายๆ22แล้ว20โอเคเนี่ยฝากกดติดตามคลิปต่อไปคลิปต่อมาคลิปย้อนกลับคลิปแรกคลิป2คลิป3คลิป4คลิป5และคลิปปัจจุบันขอบคุณพี่น้อง